ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะวันนี้พูดกันเร็วหน่อยดีกว่าเพราะว่านัดรู้ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังจะสอบหรือบางคนอาจจะกำลังสอบอยู่ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเราต้องรีบพูดรีบแยกย้ายกันไปอ่านหนังสือนะคะทุกคนคือว่าวันนี้นะคะนัดจะมาอัปเดตวิธีการจดโน้ตใน iPad ยังไงให้น่าอ่านเนาะแล้วก็มีการสอนเขียน header หัวข้อด้วยเผื่อว่าแบบเฮ้ยฉันคิดไม่ออกแล้วว่าฉันจะตกแต่งอะไรยังไงได้บ้างก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะการจดโน้ตของเราวันนี้ก็จะทำในแอปพลิเคชัน Good Note นะคะทุกคนโดยนัดเนี่ยได้เขียนเนื้อหาอะไรต่างๆเนี่ยไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราจะมาอัปเดตในเรื่องของการตกแต่งให้ดูกันเนาะช่วงนี้ค่ะนัดชอบใช้ Post-it ในการตกแต่งมากๆเลยแล้วก็ชอบที่จะเซฟelement Post-it ต่างๆเนี่ยให้เป็นพื้นหลังสีขาวนะคะเพราะว่าเวลาเราเอามาครอบเนี่ยถึงเราจะครอบไม่เนียนแต่ว่ามันก็ยังดูสมูทไปกับพื้นหลังแบ็กกราวด์ที่เรากำลังจดอยู่นะคะต่อจากนั้นก็จะเข้าแอป Over ค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยเราจะใช้แอป Over เนี่ยในการประกอบตลอดเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่นัทอยากจะแนะนำก็คือ www.dafont.com นั่นเองเขาจำแนกฟอนต์แต่ละประเภทเนี่ยค่ะไว้เป็นหมวดหมู่หมวด calligraphy หมวดการ์ตูนฟอนต์ลายมืออะไรเงี้ยคือแบบน่ารักมากทุกคนก็สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็เอาไป install ในแอป Over ได้เลยแล้วเราก็ทำการ copy แล้วก็เอาไปวางใน Good Note ของเราเลยนะคะแล้วนัทก็จะเน้นให้มันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยการใช้ไฮไลท์ค่ะที่นัทเลือกใช้ไฮไลท์เนี่ยเพราะว่ามันจะดูมีความสมูทของสีไม่สีสดจนเกินไปนะคะแล้วก็เอามาทำเป็นการไฮไลท์หัวข้ออะไรเงี้ยต่างๆได้เลยเพื่อที่ว่าเราจะได้ขั้นสายตาของเราระหว่างหัวข้อกับแต่ละเนื้อหาให้แยกออกจากกันจะได้ดูอ่านง่ายนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยลูกศรเล็กน้อยเราก็จะทำการตกแต่งด้วยเอลิเมนต์อะไรต่างๆให้สีมันเข้ากันทั้งหน้านะคะสติกเกอร์ที่นัดหามาได้เนี่ยส่วนใหญ่เอามาจาก Pinterest ทั้งนั้นเลยนะคะคีย์เวิร์ดที่นัดใช้หานะคะทุกคนถ้าเกิดเราหาต้นกระบองเพชรแล้วเสิร์ชคำว่า vector มันก็จะได้เป็นแบบนี้ถ้าเป็น drawing มันก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราเสิร์ชว่า watercolor อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้ออกมาละมุนละไมนิดนึงเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องหาคีย์เวิร์ดพ่วงท้ายเงี้ยค่ะให้เข้ากับที่ตัวเองอยากได้เนาะแล้วก็เวลาหาอะไรเงี้ยค่ะเวลาฟีดที่ขึ้นมาหน้าแรกมันมักจะไม่ใช่ที่เราต้องการหรอกเพราะฉะนั้นก็จงเลื่อนหาต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเจออันที่สวยเองนะคะจริงๆเวลาเราจดเลคเชอร์เนี่ยค่ะนัดอยากให้ทุกคนแบบว่าตกแต่งเล็กๆน้อยๆเพื่อที่ว่าเราจะได้พักเบรกสมองตัวเองให้ไม่อยู่กับเนื้อหาที่เป็นตัวหนังสือมากจนเกินไปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นัดเพิ่งรู้คือเวลาเราจะเอารูปมาแปะเนี่ยค่ะเราไม่จำเป็นต้องเซฟใส่คลังภาพมาก่อนเราสามารถดึงจาก Google เนี่ยลงมาแปะได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นัทชอบทำช่วงนี้คือนัทจะเอาโน้ตแพดเล็กๆอะค่ะทุกคนเหมือนที่ขั้นหนังสืออันเล็กๆอย่างเงี้ยมาแปะไว้แล้วก็เอามาจดว่าถ้าเกิดเนื้อหานี้ค่อนข้างยากนะคุณสามารถไปอ่านตามได้ที่บทที่3ในหนังสือหน้าที่39อะไรก็ว่าไปอันนี้ก็จะเป็นไฟนอลที่เราได้มานั่นเองพี่นัทหนูจะสอบอยู่แล้วหนูไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้นที่จะมาตกแต่งอะไรจุกจิกจิกจักแบบมีง่ายๆให้หนูไหมก็จะบอกว่ามีค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจดที่นัดได้จดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะทำการตกแต่งด้วยการใช้ไฮไลท์เพียงสีเดียวเท่านั้นและอยากจะบอกว่าแค่ใช้ไฮไลท์เพียงสีเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้เลคเชอร์หรือว่าสรุปของเราเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นได้นะคะโดยใช้เวลาไม่นานเลยอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่แบบไม่ชอบตกแต่งเยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะใช้ไฮไลท์เนี่ยค่ะมาขีดขั้นสายตาในการขั้นหัวข้ออะไรต่างๆแล้วก็แปะแค่โพสต์อิทตกแต่งแค่อันเดียวก็พออันนี้นะชอบทำก็คือเวลาเรามีคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเอามาเขียนแล้วก็จุดไข่ปลาไว้แล้วถ้าเกิดสมมติเราจำได้เนี่ยเราจะติ๊กถูกทันทีแต่ถ้าเกิดเราจำไม่ได้เราจะห้ามติ๊กถูกนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นติ๊กถูกหมดแล้วแปลว่าจำหน้านี้ได้หมดแล้วนั่นเองแต่ว่าบางทีก็นึกไม่ออกว่านอกจากกรอบสี่เหลี่ยมหรือการไฮไลท์ธรรมดาของหัวข้อเนี่ยมันจะมีอะไรอย่างอื่นได้ไหมที่ทำให้หัวข้อของเราดูชัดเจนดูเด่นและสวยงามมากยิ่งขึ้นนะก็จะมาสอนการเขียน header หัวข้อให้ด้วยวิธีง่ายๆ
หัวข้อที่เราจะทำวันนี้นะเขียนเป็นแพทเทิร์นเดียวไว้เป็นที่เรียบร้อยหลายๆอันแล้วทุกคนก็จะเอาไปเขียนเป็นชื่อวิชาหรือชื่อหัวข้ออะไรก็ได้นะคะที่ชอบทำก็คือเราจะทำเป็นกรอบค่ะซึ่งกรอบเนี่ยอาจจะเป็นวงรีก็ได้เป็นเหลี่ยมกรอบเหลี่ยมก็ได้แล้วสีเนี่ยจริงๆไม่ต้องเป็นสีชมพูก็ได้นะคะทุกคนสามารถเลือกสีที่ตัวเองชอบได้เลยเนาะจริงๆนัทแนะนำว่าการทำอะไรแบบนี้ค่ะมันขึ้นอยู่แล้วแต่ความชอบแล้วก็เอาให้ทันต่อเวลาในการอ่านหนังสือมากที่สุดนะคะทุกคนเพราะว่าเหมือนกับจริงๆบางคนอาจจะไม่ชอบจดเลคเชอร์เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้เวลานานแล้วมันก็แบบไม่มีไอเดียว่าเราจะจดยังไงบางทีจดไปแล้วมันก็เบื่อนะคะเพราะฉะนั้นก็นัดมาแนะนำวิธีแนวทางที่มันสามารถทำได้ง่ายอย่างนี้เนาะทุกคนก็สามารถไปทำตามได้เลยเนี่ยค่ะจะสังเกตเห็นได้ว่าสิ่งที่เรากำลังวาดอยู่มันจะเป็นเอลิเมนต์ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมที่เอามาต่อหรืออย่างนี้คือการจุดไข่ปลาแล้วก็ทำยึดยือแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะแค่นี้มันก็เป็นการตกแต่งได้แล้วแล้วก็จะบอกว่าอย่าง Good Note 5เนี่ยตอนนี้มันมี brush pen เอาไว้เขียน calligraphy แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดใครใช้ Good Note 4อยู่ไม่เป็นไรอยากจะบอกว่ามันก็สามารถเขียน calligraphy ได้เหมือนกันโดยทำตามแบบนี้เลยค่ะเพิ่มความหนาให้นางแล้วก็วาดรูปอะไรเติมแต่งเข้าไปก็ตามสบายเลยนะคะหรือถ้าเกิดใครไม่อยากทำตัว calligraphy ข้างในให้กลายเป็นฟอนต์ทึบสีดำอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถถมสีอื่นได้อย่างเช่นเราเอาสีชมพูเข้าไปถมแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ตกแต่งข้างนอกให้มันดูเข้ากันเนาะหรือไอเดียอีกอันนึงที่นาชอบก็คือการห้อยป้ายลงมานะคะอาจจะเป็นป้ายสามเหลี่ยมก็ได้ป้ายสี่เหลี่ยมก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยอันนี้นัดวาดเป็นธงลงมานะคะแล้วก็ตกแต่งให้เขานิดนึงส่วนอันนี้คือเราจะเขียนคำว่า hello เป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็เขียนคำว่า hello ตัวพิมพ์เล็กทับเข้าไปตามตัวมันอีกทีหนึ่งนะคะนี่มันก็จะได้ออกมาเป็นเบสเซ็ตแบบนี้เลยค่ะอันนี้คือเป็นวิธีการจดเลคเชอร์ที่นัดใช้ช่วงนี้เลยอย่าให้มันแบบกลายเป็นวันไนท์มิราเคิลในการอ่านหนังสือเผื่อเวลาให้ดีนะคะโอเคทุกคนไม่พูดมากแยกย้ายกันได้แล้วไปอ่านหนังสือค่ะฉันก็จะไปอ่านหนังสือเหมือนกันเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็จะสอบแล้วไว้เจอกันนะคะทุกคนโชคดีในการสอบตั้งใจอ่านหนังสือนะคะสู้ๆบายเร็วไหมครั้งนี้มาเร็วไปเร็วมากเลยไปค่ะอ่านหนังสือค่ะแยกย้ายค่ะไปค่ะ